ก็เพราะมึงเป็นเพื่อนกูไงเงินก้อนนี้กูถึงให้มึงยืมไม่ได้เพื่อนกูเพิ่งตกงานมากูอยากทำธุรกิจเล็กๆมึงช่วยกูหน่อยดิถ้ามึงช่วยกูฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปได้กูสัญญาจะไม่ลืมมึงแน่กูไม่ใช่ไม่อยากจะช่วยมึงแต่กูไม่อยากจะเสียเพื่อนที่ดีอย่างมึงไปมึงพูดอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจหรอกกูเคยมีเพื่อนที่ดีทั้งหมด4 คนแต่ตอนที่กูเสียไปแล้ว3 คนก็เพราะเรื่องยืมเงินนี่แหละกูรู้ว่ามึงไม่เชื่อที่กูพูดเดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้มึงดูปิงเพื่อนสมัยมัธยม3 ปีก่อนมาขอยืมกู100,000ฮัลโหลปิง3 ปีก่อนที่ยืมเงินไป100,000ไหนบอกว่าจะคืนภายในอาทิตย์ยังไงนี่ก็ผ่านมา3 ปีแล้วกูแค่จะถามว่าฮะอะไรนะกูอยู่บนรถไฟอ่ะสัญญาณไม่ค่อยดีเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ3 ปีมานี้กูโทรหามัน30-40 สายทุกครั้งที่กูโทรหาถ้ามันไม่อยู่บนรถไฟมันก็จะอยู่บนเรือถ้าไม่อ้างว่าสัญญาณไม่ดีก็จะอ้างว่าแบตหมดมึงลองคิดดูดิจะพอจออะไรขนาดนี้วะนี่ป้อง2 ปีก่อนธุรกิจขาดทุนมาขอยืมกู200,000บอกว่าจะคืนให้ภายในเดือนนึงฮัลโหลฮะมึงจะโทรมาเรื่องเงินใช่ไหมเฮ้ยมึงจะบอกอะไรให้นะเว้ยคนล้มกันก็อยากทำดิวะมึงจะบีบให้กูตายหรือว่าอะไรเนี่ยฮะกูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นมึงต้องมาพูดอ่ะงั้นกูบอกมึงตรงนี้แล้วกันกูไม่มีเงินคืนมึงเว้ยมึงต้องโทรมานะนี่เป็นเพื่อนคนที่2ที่เสียไปเพราะเรื่องเงินกูไม่เข้าใจจริงๆยืมเงินกูแท้ๆแต่พอกูทวงมันกลับทำอย่างว่ากูเป็นคนผิดอย่างนั้นแหละและที่น่าเจ็บใจที่สุดนะกูเป็นคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยตอนที่มันลำบากที่สุดแต่ตอนนี้มันกลับหาว่ากูกดดันมันบีบมันบอกกับกูว่าคนล้มอย่าซ้ำมึงคิดดูเองแล้วกันเฮ้ยเพื่อนมึงอย่าเพิ่งรีบยังมีคนเพื่อนคนนี้มึงก็รู้จักไอ้ต้นกรุณาฝากข้อความไว้หลังได้ยินเสียงสัญญาณจะติดต่อกลับ1 ปีก่อนมันอยากจะทำธุรกิจต้องการจะกู้เงิน1 ล้านแต่ต้องมีคนค้ำประกันมันถามหาเพื่อนทั้งหมดที่มันมีแต่ไม่มีใครกล้าค้ำให้มันก็เลยมาหากูเห็นว่ามันเป็นเพื่อนที่คบกันมานานกูก็เลยค้ำให้มันแต่มึงรู้ไหมหลังจากที่มันกู้ผ่านมันก็หอบเงินหนี1 ปีมาเนี้ยกูโดนไอ้พวกเจ้าหนี้ทวงก็ไม่รู้กี่ครั้งแต่จกหน้าต่างบ้านกูเนี่ยโดนทุบแล้วไม่รู้กี่รอบบัญชีบริษัทของกูก็โดนอายัดก็เพราะว่าค้ำให้แม่งไงมึงเข้าใจไหมเพื่อนกูเข้าใจแต่กูไม่เหมือนพวกมันนะเว้ยกูก็หวังว่ามึงจะไม่เหมือนพวกมันแต่มึงเข้าใจไหมกูไม่อยากเสียเพื่อนเพราะเรื่องยืมเงินอีกแล้วมึงเชื่อใจกูดิ2 เดือนกูคืนมึงแน่โอเคกูช่วยมึงแต่กูหวังว่าให้กูดีกว่ากรุณาฝากข้อความไว้หลังได้ยินเสียงสัญญาณจะติดต่อกลับหาท่านเร็วๆที่สุดค่ะเงินที่ยืมกูไปไม่ต้องคืนกูแล้วนะแต่หลังจากนี้กูคงไม่เหลือเพื่อนแล้วจริงสูงต่ำยังวัดได้แต่คำพูดคนนี้แม่งเชื่อใจไม่ได้จริงเพื่อนกลัวเงินมันคืนมึงอ่ะพอดีเพิ่งจ่ายเงินเดือนลูกน้องไปเงินขาดมือแล้วมือถือไปขายไม่อยากเข้าใจผิดหรอกไม่ว่าจะจนยังไงก็อย่าเอาเปรียบเพื่อนเด็ดขาดจะลำบากแค่ไหนก็อย่าโกหกเพื่อนเด็ดขาดเป็นคนต้องมีสัจจะซื่อสัตย์สุจริตอย่าลืมบุญคุณคนพวกนี้
มึงเป็นคนสอนกูเองนี่